ทุกคนรู้ไหมครับที่จันทบุรีมีโบสถ์พันล้านสร้างด้วยเงินสดไม่เป็นหนี้เลยแถมตอนนี้มีงานใหญ่ปิดทองฝังลูกนิมิตที่มีลูกนิมิตเยอะถึง15ลูกข้างในโบสถ์อลังการมากแถมขึ้นไปดูวิวชั้น9ได้ด้วยแต่พาลูกมาทำบุญต้องระวังนะครับเพราะตามพื้นมีเข็มจากการทำบุญตกอยู่ภรรยาผมโดนเข็มแทงขาไปตั้ง4ครั้งแต่บอกเลยว่านี่คือโอกาสที่หายากมากถ้าพลาดช่วงนี้ลูกนิมิตทั้งหมดจะถูกฝังลงดินตลอดไปวันนี้บังเอิญไปหาคุณตาที่ระยองมาครับเลยแวะมาดูวัดเปิดใหม่ใกล้ๆสักหน่อยพอมาถึงตอนประมาณทุ่มหนึ่งโอ้โหคนยังเยอะมากเราก็เลยไปหาอะไรกินเติมพลังกันก่อนหน้าวัดมีของกินขายเยอะเลยครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยโอ้กินหมดชามเลยกินอิ่มแล้วก็ตะเดินไปปิดทองกันวัดนี้ชื่อวัดสันติวนารามนะครับสร้างมา13ปีทุ่มงบไปกว่าพันล้านและที่เจ๋งสุดคือสร้างด้วยเงินสดชาวบ้านล้วนๆไม่เป็นหนี้เลยครับพอเข้ามาที่ชั้น1ก็จะมีจุดให้ไหว้พระและมีพระอาจารย์คอยทำพิธีรับขวัญให้ด้วยครับแต่จุดที่สวยที่สุดของวัดนี้อยู่ที่ชั้น2ครับไปดูกันนี่นะคะเราอยู่กันที่วัดเขาเรียกว่าโบสถ์แสนล้านโบสถ์แสนล้านคุณยายไปนู่นแล้วค่ะบอกโอ้บอกเลย let's go บรรยากาศตอนนี้ก็คือคนเยอะมากค่ะแล้วก็รับรู้ได้เลยว่าโบสถ์เนี่ยอลังการมากแล้วก็คนเยอะมากๆของจริงคือใหญ่แล้วก็สวยมากเลยจะมีมัคคทายกคอยพูดตลอดแต่ว่าตอนนี้เรามาครั้งแรกเนาะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปที่ไหนมีจุดแลกเงินอยู่ด้านนี้นะคะจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนทองใดๆนักแสดงไทยศรัทธาหน้าทุ่งเมืองปีคนมีศรัทธาควรจะไปค่ะเราไปด้านนี้เป็นจุดที่ขึ้นไปบูชานะคะอ๋อตรงนี้มีจุดผ้าป่าลอยฟ้าค่ะเพื่อรับของที่ระลึกนะคะโอ้ตรงนี้น่าสนใจมากคุณดูนะคะเราสามารถที่จะใส่เงินได้ตามปีเกิดของเราเช่นนี่ปีหนูปีวัวเสือนี่ค่ะมะโรงมะเสงปีม้าปีวอกปีละกานี่แล้วก็นี่ปีเกิดดิฉันปีกุลนะคะก็คือเราสามารถทำบุญแล้วเราก็ใส่เข้าไปได้เลยน่าสนใจมากค่ะวัดนี้โอ้ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ทุกคนไปปิดทองลูกนิมิตค่ะดูจุดปิดทองลูกนิมิตจริงๆลูกนิมิตจุดปิดทองลูกนิมิตที่วัดนี้คือเยอะมากหลายจุดมากค่ะแทบจะเป็นแบบ4ทิศตรงนี้เป็นจุดปิดทองลูกที่1นะคะมันก็จะมีให้เรารีเสิร์ชมาทั้งหมดจะมีทั้งหมด9ชั้นใช่ไหมคะป๊าป๊า9ชั้นมี9ชั้นนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เดินไม่ไหวแล้วก็หรือว่ามีเด็กๆมาด้วยนะคะที่นี่มีลิฟต์นะคะสามารถขึ้นลิฟต์ไปได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครที่เดินไหวนะคะก็สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ชมความสวยงามได้นะคะไปค่ะนี่ค่ะไล่ไปค่ะจุดที่1 2 3 4คุณยายนะคะคุณยายกับเลนนี่ขึ้นไปแล้วนี่นะคะเราขึ้นกันมาถึงชั้น2นะคะชั้นที่2นี่ป๊ากับคุณยายขึ้นมาถึงชั้น2แล้วมองจากด้านบนก็คือสวยมากสวยมากๆแล้วก็ใหญ่มากว้าวดูเพิ่มความขลังมากค่ะด้านหลังจะเป็นหลังของพระพุทธรูปพอดีเลยแล้วก็ด้านหน้าป๊าเราเข้าไปด้านในกันเถอะตอนนี้เริ่มมีการขายไปเลยร้านอ่ะเริ่มเข้าไปกันค่ะ
โอ้ มีคนตีพังแล้วเหรอ แรงเยอะมากนะเนี่ย น่าจะคนมาเยอะมากค่ะ โอเค โอ้โอตีทีจะได้ครบ3 ทีเจ๊ตีโอ้โหโอ้โหโอเคแล้วลูกโอเคแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ตีคล้องเรียบร้อย ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่าด้านในบรรยากาศจะเป็นยังไง โอ้ my god อยากจะให้เห็นนะด้วยตาเนื้อ มันคือศิลปะที่แบบฉันนึกว่าแดนสุขาวดีเถอะจะบอกว่าตาเนื้อคือสวยมากแล้วก็แบบเขาโทนสีที่เขาเอามาทาสำหรับวัดนี้คือแบบเป็นโทนแบบพาสเทลแล้วมันไฟแชงเดเลียอย่างเงี้ยมันดูแบบให้ความอลังการมากเลยอ่ะเหมือนแบบดินแดนสุขาวดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะสมพันธ์ละ ให้มันสมกับราคาที่เสียไปแต่ว่ามันอลังการมากจริงๆนะคะ ตอนนี้คนมาทำบุญแบบเยอะมากจริงๆอ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่เอาไว้นี่ค่ะเรียกว่ากล่องใส่ใบอธิษฐานเข็มได้นะคะก็คือเราสามารถเขียนคำอธิษฐานเราลงไปนะคะสวดมนต์อธิษฐานสิ่งที่ต้องการหรือว่าสิ่งที่มีอะไรอยากจะแก้ไขแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องนี้ซึ่งกล่องนี้จะมีจุดใส่ที่นี่มีอยู่หลายจุดเลยมีด้านนี้ด้วยค่ะนี่ค่ะอันนี้คือวิธีการปิดทองนะคะนี่คือวิธีนะคะอันนี้คือจุดที่มีการเข็มได้และคำอธิษฐานต่างๆก็คือจะถูกใส่เข้าไปในนี้นะคะว้าวนี่ค่ะชู2 นิ้วหน่อยค่ะเจ๊2 นิ้วหน่อยดูที่ด้านหลังของพวกเรานะคะให้ป๊าดูที่ด้านหลังนะว้าวอันนี้เป็นวัดที่เรามานะคะจะบอกว่ามันอลังการมากจริงๆสวยไหมคะคุณยายสวยมากอลังการมากสวยด้านบนสวยมากเราชอบที่นี่อ่ะศิลปะที่เขาแบบวาดรูประบายสีแล้วก็การลงสีดีเทลสีเป็นแบบเป็นโทนสีพาสเทลอ่ะมันทำให้ดูแบบอลังการมากกว่าเดิมแต่มันดูขลังแบบสมัยใหม่อ่ะมันไม่ได้ดูแบบขลังแบบสมัยก่อนที่มีการลงสีโทนเข้มแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับพวกเรื่องพระไตรปิฎกหรือว่าพระพุทธเจ้าอะไรแบบนี้แต่ว่าคือณตอนนี้รูปที่ฝาผนังก็สวยนะสวยจริงๆเหมือนเราอยู่แบบแดนสวรรค์สุขาวดีอะไรประมาณนี้ค่ะตรงนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ปิดท้องอยู่เดี๋ยวเราจะอ้อมไปให้ดูนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยากให้เห็นมากเลยนะสวยนะโอเคสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูด้านหน้าว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นอะไรแต่ว่าหลังจากที่เรามองด้านข้างอันนี้เป็น
ตรงหน้าเป็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่สว่างไสวมาก องค์นี้ปิดด้วยทองคำแท้ 99.9% ทั้งองค์เลยนะ หน้าตักกว้าง 5 เมตรครึ่ง สูง 7.8 เมตร แถมหนักถึง 4 ตัน ตัวโบสถ์ก็เป็นทรงกากบาทที่ใหญ่ที่สุดในไทยด้วย บรรยากาศในโบสถ์สวยงามมากจริงๆ เพดานสูงโปร่งโทนสีขาวตัดกับสีทอง แถมยังมีกำแพงสีฟ้าอมเขียวที่ดูหรูหรามาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังมากๆคือพื้นเลย เพราะพลอยที่คนเทถวายบางทีก็ตกอยู่ที่พื้น เหยียบโดนเข้าก็เจ็บเหมือนกันนะ และที่อันตรายกว่านั้นคือเข็มเย็บผ้า บางทีมันร่วงลงพื้นแถมมีเข็มหักด้วย ต้องเดินระวังสุดๆ ถ้าพาลูกมาแนะนำให้อุ้มเลยอย่าให้เด็กวิ่งเล่น เพราะภรรยาผมโดนเข็มแทงขาไปตั้ง 4 ครั้ง จนต้องไปฉีดยากันบาดทะยักเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับเที่ยวทั้งทีก็ต้องมีเรื่องตื่นเต้นบ้าง นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินออกมานอกอุโบสถแล้ว เพราะว่าข้างในคนเยอะมากแล้วเราก็ไปไหว้พระกันแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นประตูค่ะ ประตูสวยมาก ประตูแต่ละประตูคือบอกเลยได้เลยว่าสวยมาก แต่จะบอกว่านี่นะคะ ตรงจุดตรงนี้นะคะ มีจุดที่แบบว่าเอาไว้แบบมอบสังฆทานถวายไม่ใช่มอบสิต้องเรียกว่าถวายสังฆทานให้กับพระนะคะ แล้วจากมุมประตูมุมนี้ก็สามารถมองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ได้พอดีเลย จริงๆจากตาเนื้อมันสวยมากเลยค่ะ ลงมาที่ชั้น 1เราเดินวนรอบโบสถ์เพื่อไปปิดทองลูกนิมิตที่เหลือกัน ปกติวัดทั่วไปจะมีลูกนิมิตแค่ 9 ลูก แต่ที่นี่พิเศษมาก มีทั้งหมด 15 ลูกเลยทีเดียว และที่สำคัญงานนี้มีถึงแค่วันที่ 7 มีนาคมนี้เท่านั้นนะ ตอน 5 โมงเย็นเขาจะทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตแล้ว พอฝังลงดินไปแล้วก็จะอยู่แบบนั้นตลอดไป ไม่มีขุดขึ้นมาอีกแล้ว นี่เลยเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่จะได้มาทำบุญใหญ่แบบนี้ ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่คือจุดชมวิวบนชั้น 9 ข้างบนจะมีโดมเพดานสีทองที่สวยมากๆเลย เป็นโดมแปดเหลี่ยมมีรูปสลัก 12 นักษัตริย์ ตรงกลางเหมือนดอกบัวสวรรค์บานอยู่ สวยงามอลังการสุดๆ ถึงตอนนี้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็ดูยิ่งใหญ่มากแล้ว ส่วนการขึ้นไปชั้น 9 จะมีลิฟต์ 2 ช่วงนะ คือจากชั้น 1 ไป 5 แล้วก็ต่อลิฟต์จากชั้น 5 ไป 9 แต่ลิฟต์จะจำกัดน้ำหนักเข้าพร้อมกันเยอะๆไม่ได้ ถ้าใครไม่อยากรอก็เดินขึ้นบันไดด้านหลังโบสถ์ได้เลย โบสถ์นี้ดูอลังการมากจริงๆ สมกับฉายาโบสถ์พันล้านเลยทีเดียว แต่ประเด็นสำคัญคือวัดนี้สร้างโดยที่ไม่มีหนี้เลย เหมือนที่หลวงปู่บุญส่งธิตสาโรท่านเคยกล่าวไว้ว่า ในเมื่อวัดนี้ไม่มีหนี้ก็ขอให้คนที่มากราบไหว้ขอพรที่นี่ไม่มีหนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านมาที่จันทบุรีก็แวะมาไหว้พระขอพรกันได้นะ อย่างช่วงนี้งานขึ้นเขาคิดจกูฏก็ใกล้จะหมดเขตแล้ว ถ้าลงจากเขาเสร็จก็แวะมาทำบุญและชมความสวยงามของโบสถ์พันล้านที่นี่ต่อได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย